เปิดนะครับทุกคนคุณลูกค้าเชิญแวะมาอุดหนุนได้นะครับมาอุดหนุนได้นะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักก็มาได้นะครับน้ำยังไม่ท่วมมากนะครับรบกวนคุณลูกค้ามาอุดหนุนด้วยนะครับตอนนี้น้ำยังไม่ท่วมมาเด้อลูกค้าเด้อมาอุดหนุนเด้อน้ำมันไม่ท่วมครับอีกมาไม่ไหวกันหน้าทีเคหน้าสุดครับน้ำท่วมหมดแล้ว